ไข้โดนหมากัดมาเหรอคะ ไม่ทราบว่ากัดที่ไหนคะ กัดที่บ้านครับ หมอหมายถึงว่าตรงไหนคะ ตรงที่จอดรถครับพอลงจากรถได้มันก็กัดเลย3 โมงซ้ายโมงฟ้าแล้วนะหมอ หมอหมายถึงว่าส่วนไหนคะที่กัด ใช้ปากกัดครับหมอตรงเคี้ยวมันอะเคี้ยวมันยาวเฟื้อยเลยกัดแบบเนี้ยหมอถามแปลกๆหมาบ้านหมอใช้ห่างกัดเหรอ โอ้ยกวนส้นตีนแบบนี้ไม่น่าอยู่มาถึงแก่ได้เลยนะคะลุง